ผู้ชมคะหนูมีคำถามมาถามมด3 ตัวยืนเรียงกันเรียกว่าอะไรแอนสิ่งนี้ค่ะโอ้ my god พระเจ้าจอดมันยอดมากสวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องมินี่เลิฟดี้ชาแนลอีกแล้วก็วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกมกินหมาโอ้ my กินหมาไม่จริงนะกินหมาเหรอกินได้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะไม่รู้จะตั้งชื่อเกมนี้ว่าอะไรโอเคเริ่มสตาร์ทเกมกันเลยเอา easy ดีไหม easy ดีกว่าเนอะvery easy โอ้เราต้องกินสังเกตข้างบนสิคะมันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วอ๋อเราต้องกินพวกนี้กับหมาใช่ไหมโอเคกินหมาหั่นหัวหมาแล้วก็เอามาเป็นบาร์บีคิวเลยเหรอโอ้โหถ้าเรากินกล่องนึงเป็นไงมันก็จะลดลงนี่สังเกตรูปด้านขวานะคะมันก็จะเกิดอะไรขึ้นว่าอยากรู้จังสงสัยแต่ก่อนมันผอมมันต้องกินให้อ้วนเงียบโหดูมันกินดิหน้ามันแบบบ้ามากเลยโหเสียงกินน้ำหรือเสียงกินเค้กเนี่ยน่ากินเหลือเกินเลยงับเสียงไก่แล้วนี่เว้อโหเราต้องกินหมาโอ้โหอะไรกันเนี่ยเวะฉันไม่ชอบกินกล่องกระป๋องฉันเกลียดกระป๋องนี้มากโอ้โหโอ้โหจะชนะแล้วอะไรกันเนี่ยอุ้ยผมเป็นหมาอยากกินผมเลยผมเป็นหัวนายหัวนายหมาโอ้ไม่โอ้โหถ้ากินอันนี้มันลดลงเยอะมากมันก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆงับโอ้โหกินอย่างนี้ไม่อ้วนตายก่อนเหรอสวัสดีค่ะฉันชื่อสมหญิงค่ะวันนี้ฉันก็จะมากินแซนด์วิชแบบเยอะๆเหมือนชิคกี้พายยำโอ้โหกินโคตรเยอะเลยกินมันมีอีกอันนึงนะที่กินแล้วขี้แตกปูดเลยโอ้ยฉันจะชนะแล้วโอ้โหสังเกตรูปด้านขวาสิคะมันเริ่มจะเป็นคนสวยขึ้นแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเขาโอ้ยชนะแล้วเหรอเย้งับกินต่อไปเรื่อยๆแหละกินให้มันอ้วนเลยยังมีต่ออีกเหรอโอ้โหสุดยอดเลยยังมีต่ออีกด้วยถ้ากินต่อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนด่านขึ้นเรื่อยๆนี่ฉันชนะแล้วนะเดี๋ยวนะข้างล่างมันมีเขียนว่าผู้ชายก็กินได้นะโอ้ไม่เดี๋ยวช่วยด้วยเดี๋ยวผู้ชายฉันกินผู้ชายอะไรกันเนี่ยโอเคเราก็จะมาเล่นแบบมั่วๆเราชนะแล้วนะคะแต่เราจะเล่นแบบมั่วๆดูโอเคอันนี้คือด่านชาใช่ไหมนี่คือผู้ชายที่ฉันก็จบไปแล้วนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะไปเล่นได้นะที่เกมออนไลน์วู้ฮู้โอ้โหบ้าชิบหายเลย